สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราที่นี่คือพื้นที่แห่งแสงพลังงานดีๆและคำแนะนำจากจักรวาลค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงความหมายลึกซึ้งของตัวเลขจากเทวดาหรือที่หลายคนเรียกว่า Angel Number โดยเฉพาะเลข55 555และ5555หากคุณกำลังเห็นเลขเหล่านี้ซ้ำๆบ่อยๆมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะแต่นี่คือสัญญาณจากจักรวาลที่ต้องการจะสื่อสารกับคุณความหมายของ Angel Number 55 555และ5555เลข55 555 5555เป็นตัวเลขที่สื่อถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มาจากพลังของจักรวาลเพื่อให้คุณก้าวสู่เส้นทางใหม่ที่สอดคล้องกับตัวตนแท้จริงของคุณมากขึ้นเลข55คือสัญญาณว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่เทวดากำลังบอกให้คุณปล่อยวางสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับตัวตนแท้จริงของคุณและเตรียมตัวรับสิ่งใหม่ที่จะเข้ามาเป็นสัญญาณว่าถึงเวลาตัดสินใจครั้งสำคัญและปล่อยวางสิ่งเก่าๆที่ไม่เหมาะสมกับเส้นทางใหม่ของคุณมักเกี่ยวข้องกับการเปิดรับโอกาสใหม่ๆและอิสรภาพในการเลือกชีวิตของตัวเองถ้าคุณเห็นเลข555บ่อยๆนั่นหมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นั้นกำลังใกล้เข้ามาแล้วอาจจะเป็นงานใหม่ความสัมพันธ์ใหม่หรือโอกาสที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนจงเปิดใจและเชื่อมั่นว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นกำลังพาคุณไปในทางที่ดีกว่าเดิมเป็นสัญญาณแรงกล้าจากเทวดาว่าการเปลี่ยนแปลงกำลังมาและเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเพื่อยกระดับชีวิตของคุณอาจพบการเปลี่ยนแปลงด้านงานความสัมพันธ์หรือสถานการณ์ที่สำคัญและหากคุณเห็นเลข5555นั่นคือการยืนยันจากจักรวาลว่าคุณกำลังจะได้รับพลังเปลี่ยนแปลงอย่างเต็มที่และคุณพร้อมแล้วสำหรับชีวิตบทใหม่อยากลัวการเปลี่ยนแปลงค่ะเพราะทุกการเปลี่ยนแปลงกำลังพาคุณเข้าใกล้ความเป็นตัวของตัวเองและภารกิจของคุณบนโลกใบนี้มากขึ้นสื่อถึงพลังของการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งคุณอาจอยู่ในช่วงที่ต้องเลือกก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนเพื่อไปสู่ระดับจิตวิญญาณที่สูงขึ้นเทวดากำลังอยู่ข้างคุณเพื่อให้คุณมั่นใจในเส้นทางที่กำลังจะเกิดขึ้นถ้าคลิปนี้ตรงใจกับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่องของเราไว้เพื่อรับข้อความพลังบวกจากจักรวาลอีกมากมายแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะด้วยรักและแสงสว่างจากใจสวัสดีค่ะ